ยังไงดีกว่าไปเที่ยวกันไปแล้วไปไหนไม่บอกรู้ยังว่าพาไปไหนคลองแสนแสบอยากไปไหมคลองแสนแสบถือว่าเป็นวิธีการเดินทางอย่างหนึ่งของชาวกรุงเทพนะเพื่อหลีกเลี่ยงรถติดนะคะแต่สิ่งที่น่าห่วงอีกหน่อยคือน้ำกระเด็นใส่อะไรอย่างเงี้ยทีนะคะนี่พามาที่ท่าเรือเจริญผลนะพามาดูผ้าไหมจะมีการทำผ้าไหมที่บ้านครัวนะคะซึ่งเป็นผ้าไหมที่อยู่ใจกลางกรุงเทพและติดราชเทวีหน่อยนะคะขายของอีกแล้วอ่ะโกโปรเขาถ่ายแนวตั้งได้ไหมได้ จะได้อัพลงไอจีไงบอกมาแม่มาช่วยขายของที่บอกมาคือชุมชนบ้านครัวเป็นชุมชนมุสลิมนะคะเชื้อสายจามที่ทอผ้ามานานก็มีชื่อเสียงด้านนี้แล้วก็มาเริ่มบูมจริงๆเนี่ยสมัยรู้ไหมใครที่ทอผ้าดังๆทอผ้าดังๆก็ให้คนมาทอทุกบ้านตอนนั้นนี่คือทอผ้าหมดเลยจนกระทั่งเมื่อ50 ปีที่แล้วอะที่คนจีนทอมสันเขาหายไปใช่ไหมพอที่นี่ก็เลยเริ่มทอผ้ากันถ้าถึงปัจจุบันน่าจะเหลือแค่2 ที่ที่ยังทอผ้าอยู่ในชุมชนนี้ก็เราหวังว่าเราได้ดูจากที่หนึ่งเราก็ได้ไปดูผ้าไหมก่อนอื่นเราต้องหาทางออกหาทางไปก่อนเรางงมากในนี้เหมือนเขาผ้าไหมเหรอใช่ค่ะผ้าไหมค่ะเดินริมคลองเนี่ยทางนี้ทางนี้เหรอคะเดี๋ยวพาไปให้พาไปค่ะเราถึงบ้านของคุณรุณนิพนธ์มนูทัศน์ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณป้าใจดีมากพามาส่งแล้วก็เดินจากไปนะคะทิ้งเราไว้กับกี่กระตุกมานั่งเลยนั่งนี่ดิอ๋อรีดนี่เรียบยากคือบางคนเขาบอกว่าต้องไปใส่ในตู้เย็นก่อนนะให้มันชื้นๆก่อนพอออกมาปุ๊บก็รีดเลยตู้เย็นของเราผ้าไหมนี่หรอไม่ใช่ตู้เย็นเรานี่แหละตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าก็ไปเซิร์ชพันทิปเป็นเราเองนะคะไม่แปลบอกที่เราก็โทษคนอื่นแล้วเนี่ยโอ้ปวดหัวเราจะมาคุยกันสั้นๆนะเป็นช่วงมีสาระนะคะคุณแม่ก็ขอแนะนำตัวชื่อวันนี้มนุษย์ค่ะโอ้ที่บ้านทำมาก่อนสงครามนี่เลยค่ะตั้งแต่ปลายและกาที่บ้านนะคะรุ่นแรกๆเลยนะคะก็จะทำเป็นสลงกับผ้าขม้าพอคุณจิมมาเห็นใช่ไหมคะก็สวยงามมากมาสั่งที่บ้านว่าให้ทอเป็นผ้าพื้นเป็นผ้าตาเป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ยจากที่คุณจิมหายไปก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนใช่ไหมคะก็บางตระกูลลูกเขาเรียนจบกันแล้วนะคะก็ไปทำอาชีพอื่นแต่ที่บ้านเรายังทำต่อแล้วเราก็หาลูกค้าเองนะคะนี่คือเหลืออยู่กี่ครอบครัวคะที่ทำเหลือครอบครัวเดียวแล้วล่ะค่ะสู้ๆนะคะได้ยีที่ถ้าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมต้องทำยังไงบ้างคะหรือว่ามาซื้อผ้าเนี่ยค่ะถ้าผ่านมาเชิญได้ทุกท่านเลยค่ะเข้ามาได้เลยได้ค่ะ
มาก็เต็มพุ่นเต็มมาดมเร็วเหม็นไหมเหม็นกว่าเหม็นกว่าเราเลยยืนตรงนี้มั่นใจว่าจะไม่โดนน้ำนะโอเคได้ถึงแล้วมาฝรั่งลงมาแล้วก็ถึงแล้วเหรอวะเป็นวิธีการเดินทางที่ถือว่าเร็วมากเนาะเร็วแต่ตื่นเต้นนิดหน่อยนะฉันมาทำอะไรที่นี่ขายของเขาช่วยขายของดีกว่า อันนี้นะมิ้นถ่ายด้วยแฮนด์เฮลอย่างเดียวนะคะคือหมายถึงว่าใช้มือเนี่ยในการถือไม่มีอุปกรณ์ช่วยอะไรทั้งสิ้นไปกินข้าวเลยค่ะมาพร้อมยังหัวนึงทางเดินไปนะคะแล้วก็ขอแวะดูสติกเกอร์นิดนึงเพราะคุณแม่เป็นคนชอบสติกเกอร์หลังรถ10 ล้อมากสายลุยไม่คุยให้เสียเวลาอย่าจี้ตูดมันเสียวโว้ยคนไม่มีแฟนแม่งเล่นตัวแล้วแต่มึงระวังวัตถุยั่วอารมณ์ปล้นแม่เที่ยวอีกแล้วนะคะทุกคนไปเรากินข้าวไปแล้วมาซื้ออะไรเยอะแยะเราอะโอ้ยความรักความเมตตาถึงแล้วนะคะกับร้านโรโซเดเซระร้านนี้นะหารีวิวภาษาไทยไม่เจอเลยเจอแต่รีวิวภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเป็น the best pizza in town แม่ชอบกินพิซซ่าหน้าบางแป้งบางหน้าบางหน้าบางนี่คือแบบไม่จำนวนหน้าไม่มีเลยเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันดีกว่านี่นะคะแป้งมาจากนาโปลีหรือเนเปิลส์นะคะถือว่าเป็นต้นตำรับของพิซซ่านะการทำพิซซ่าที่เนเปิลส์นะคะได้รับการยกย่องโดยยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมกินจะหมดอยู่แล้วอร่อยไหมมาๆรสชาติอร่อยมากเลยนุ่มเหนียวนึบอร่อยลูกกตัญญูหรือเปล่าทำไมไม่ตอบคือมีอาหารในปากฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ที่เธอกับฉันวันนี้ก็จบแล้วนะคะกับช่องแสนขอบคุณผู้จับจุดนะคะคือ GoPro Hero 7 นะคะที่ทำให้การถ่ายทำวันนี้เป็นไปอย่างสนุกสนานนะไม่ว่าจะเป็นไทยบัสนูสนะคะไทม์วาร์ปนะคะการถ่ายรูปแนวตั้งนะคะการไลฟ์ก็ได้นะคะและอื่นมากมายมีขอลงเลยแล้วนะคะไว้เจอกันในตอนต่อไปนะคะรอบหน้าอยากนั่งอะไรข้างหน้า